แกงจืดวุ้นเส้นสำหรับผู้ป่วยไตจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอจะเล่าในวิดีโอที่3นะคะสำหรับการทำอาหารในเมนูสำหรับผู้ป่วยไตระยะที่2ค่ะนั่นก็คือการทำแกงจืดวุ้นเส้นค่ะในสำหรับเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูอาหารมื้อเย็นเป็นอาหารมื้อที่3แล้วนะคะที่หมอแสดงให้ดูนะคะว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรค่ะท่านใดที่อาจจะดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะหมอแนะนำให้กลับไปดู2วิดีโอก่อนนะคะเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะเพราะว่าการทำอาหารสำหรับผู้ป่วยไตค่ะจำเป็นจะต้องมีข้อมูลหลายๆอย่างค่ะและสำหรับท่านใดที่ดูวิดีโอ EP 148แล้วก็149แล้วนะคะก็คือมื้อเช้าค่ะทำเป็นข้าวต้มกุ้งนะคะแล้วก็มื้อกลางวันเป็นข้าวผัดค่ะวันนี้เราจะมาทำอาหารมื้อเย็นก็คือแกงจืดวุ้นเส้นหมูสับค่ะสำหรับส่วนผสมของข้าวแกงจืดวุ้นเส้นนะคะส่วนแรกก็คือข้าวสวย2ส่วนค่ะคือข้าว2ทัพพีค่ะแล้วก็หมูสับ1ส่วนค่ะโปรตีน1ส่วนคือเนื้อสัตว์2ช้อนโต๊ะค่ะหมูสับ1ส่วนคือหมูสับ2ช้อนโต๊ะนะคะในผู้ป่วยไตจะเห็นนะคะในหลายๆเมนูเวลาเราทานเป็นเนื้อสัตว์ค่ะเราก็มักจะแนะนำให้เป็นเนื้อสัตว์แล้วก็สับนะคะเนื่องจากเราจำกัดโปรตีนใช่ไหมคะถ้าเราใช้เป็นเนื้อที่เป็นชิ้นๆนะคะเราก็จะรู้สึกว่ามันได้น้อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้สับแล้วก็เนื้อหมูก็เน้นที่ไม่ติดมันเป็นหลักค่ะวุ้นเส้น2ส่วนถ้าเกิดเป็นวุ้นเส้นที่เรากำลังจะไปทำนะคะ1ส่วนเนี่ยก็จะเท่ากับวุ้นเส้นดิบประมาณสักครึ่งกำเล็กดังนั้นวุ้นเส้น2ส่วนก็คือวุ้นเส้นดิบ1กำเล็กค่ะซึ่งเราก็กะว่าพอวุ้นเส้นสุกแล้วค่ะก็1ส่วนก็จะได้วุ้นเส้นสุก1ทัพพีนะคะพอเป็น2ส่วนก็กะว่าเป็นวุ้นเส้นสุกสักประมาณ2ทัพพีค่ะผัก2ส่วนก็คือผักสุกประมาณ2ทัพพีถ้าเราเลือกผักที่เวลาสุกแล้วไม่ค่อยหดลงเท่าไหร่ก็เป็นขนาดตอนดิบกับตอนสุกเนี่ยใช้เป็น1ทัพพีเท่ากันได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็นผักที่หดลงเช่นกะหล่ำปีนะคะถ้าเกิด1ส่วนเนี่ยตอนผักที่เป็นผักสดจะต้องเป็น2ทัพพีเพื่อให้ได้1ทัพพีนะคะดังนั้นเวลาเรากำหนดว่าผัก1ส่วนเราจะใช้ว่าตอนสุกแล้วนะคะเป็น1ทัพพีนะคะดังนั้นผักที่เป็นผัก2ส่วนเราก็จะหมายถึงผักที่เป็นผักสุกแล้วประมาณ2ทัพพีค่ะน้ำมัน2ส่วนคือน้ำมัน2ช้อนชาค่ะน้ำมันก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเลือกน้ำมันอะไรจะเป็นน้ำมันลำข้าวน้ำมันคาโนล่าน้ำมันเมล็ดชาก็ได้อันนี้ก็คือดีที่สุดนะคะหรือจะเลือกเป็นกลุ่มน้ำมันทานตะวันน้ำมันถั่วเหลืองอันนี้ก็คือดีรองลงมานะคะในเมนูที่เป็นเมนูไม่ได้ผัดไม่ได้ทอดนะคะไม่แนะนำน้ำมันที่เป็นกลุ่มไขมันอิ่มตัวนะคะเช่นน้ำมันหมูน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวกลุ่มนี้เราไม่แนะนำค่ะในน้ำมันขั้นตอนนี้นะคะก็ข้อแรกก็คือเหยาะเพื่อให้ความอร่อยด้วยแล้วก็เติมเพื่อให้ได้พลังงานได้แคลอรี่ตามที่ผู้ป่วยควรจะได้รับต่อวันด้วยค่ะผลไม้ก็เป็น1ส่วนเช่นเดิมนะคะทุกครั้งของการคิดเมนูค่ะจะต้องดูโปรตีนแล้วก็ดูพลังงานที่ผู้ป่วยได้รับต่อมื้อเพื่อจะมารวมกันเป็นโปรตีนแล้วก็พลังงานต่อวันเสมอนะคะโดยข้าว1ส่วนค่ะจะให้โปรตีน2กรัมข้าว2ส่วนก็จะให้โปรตีน4กรัมหมูสับนะคะก็คือเนื้อสัตว์ค่ะ1ส่วนให้โปรตีน7กรัมวุ้นเส้นไม่ให้โปรตีนค่ะผัก1ส่วนให้โปรตีน1กรัมนะคะผัก2ส่วนก็ให้โปรตีน2กรัมน้ำมันไม่ให้โปรตีนค่ะแล้วก็ผลไม้1ส่วนค่ะให้โปรตีน 0.5 กรัมค่ะสำหรับพลังงานนะคะข้าวสวย1ส่วนค่ะให้พลังงาน70กิโลแคลอรี่ข้าวสวย2ส่วนก็ให้พลังงาน140กิโลแคลอรี่หมูสับ1ส่วนก็คือโปรตีน1ส่วนให้พลังงาน70กิโลแคลอรี่วุ้นเส้นคือข้าวแป้งปลอดโปรตีนนะคะไม่ให้โปรตีนแต่ให้พลังงานค่ะ
70กิโลแคลอรี่ต่อส่วนเราใช้2ส่วนก็จะได้พลังงาน140กิโลแคลอรี่ผัก1ส่วนให้พลังงาน25กิโลแคลอรี่ผัก2ส่วนก็จะให้พลังงาน50กิโลแคลอรี่ค่ะน้ำมัน1ส่วนให้พลังงาน45กิโลแคลอรี่น้ำมัน2ส่วนก็ให้พลังงาน90กิโลแคลอรี่ผลไม้1ส่วนที่เป็นผลไม้สดก็ให้พลังงานประมาณ70กิโลแคลอรี่ค่ะทุกครั้งเราก็จะรวมกันนะคะว่าโปรตีนต่อมื้อนี้นะคะก็จะได้ 13.5 กรัมแล้วก็พลังงานในมื้อนี้ก็คือ560กิโลแคลอรี่ค่ะเสร็จแล้วเราพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มทำอาหารกันได้เลยค่ะขั้นแรกก็คือการต้มน้ำซุปก่อนนะคะก็คือใช้น้ำเปล่าค่ะอาจจะมาต้มกับผักก่อนก็ได้นะคะในสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะหมอสมมุติว่าเป็นไตระยะแรกนะคะดังนั้นเราอาจจะใช้ผักในลักษณะที่โชว์ในวิดีโอได้นะคะก็จะมีหัวไชเท้าแล้วก็มีแครอทค่ะท่านใดที่เป็นไตในระยะท้ายๆนะคะอาจจะต้องระวังเรื่องผักก็คือหัวไชเท้าเนี่ยทานได้นะคะโพแทสเซียมต่ำแต่ว่าแครอทเนี่ยเป็นโพแทสเซียมสูงนะคะอาจจะต้องเลือกใช้เป็นผักอื่นก็คือใช้เป็นหัวไชเท้าแล้วก็อาจจะต้องร่วมกับผักอื่นที่โพแทสเซียมต่ำเช่นกะหล่ำปีอย่างนี้ใช้ได้นะคะเมื่อน้ำเดือดแล้วค่ะเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะเนื้อหมูเนี่ยก็จะเน้นที่เป็นเนื้อหมูไม่ติดมันนะคะแล้วก็ไม่ใช่เนื้อหมูที่มีการปรุงรสมาก่อนค่ะจากนั้นเราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะก็รอให้น้ำเดือดก่อนพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะแล้วตามด้วยวุ้นเส้นเสร็จแล้วก็รอต่อก็รอไม่นานนะคะขั้นตอนนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวทั้งผักแล้วก็วุ้นเส้นก็จะสุกแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนตรงผักอันนี้เลือกแล้วแต่ว่าท่านเป็นไตระยะที่เท่าไหร่นะคะดูตามผลเลือดโพแทสเซียมสำหรับตัวเองเป็นหลักค่ะถ้าท่านใดที่เกลือแร่โพแทสเซียมไม่มีปัญหาอันนี้ก็จะเลือกแล้วแต่ผักที่ชอบได้เลยนะคะสลับกันไปแต่ละมื้อแต่ละวันได้เลยแต่ว่าท่านใดที่เป็นไตในระยะท้ายๆหรือว่ามีค่าเกลือแร่โพแทสเซียมที่คุณหมอบอกว่าต้องระวังแล้วอันนี้ก็ต้องไปเลือกผักที่อยู่ในกลุ่มโพแทสเซียมต่ำค่ะอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักชีไปนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแค่1ช้อนชาเท่านั้นต่อมื้อนะคะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาจัดจานกันค่ะในมื้อเย็นนี้นะคะก็จะมีแกงจืดหมูสับวุ้นเส้นทานกับข้าวสวยแล้วก็มีผลไม้1ส่วนค่ะอันนี้เราก็ทำอาหารกันครบทั้งวันแล้วนะคะมื้อเช้ามื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นค่ะเราลองมาสรุปกันอีกทีนึงนะคะว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการที่ทำอาหารสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะก็ลองดูกันตั้งแต่มื้อเช้านะคะมื้อเช้าจะเห็นว่าทุกครั้งค่ะเราก็จะต้องรวมอย่างที่หมอบอกใช่ไหมคะจะต้องรู้ว่าโปรตีนต่อวันเราทานได้เท่าไหร่แล้วก็พลังงานต่อวันเราทานได้เท่าไหร่ค่ะลองย้อนไปในสไลด์ต้นๆที่หมอเล่าให้ฟังนะคะผู้ป่วยรายนี้ค่ะเป็นผู้ป่วยผู้หญิงนะคะไตระยะ2แล้วก็สูง155เซนติเมตรค่ะเราคิดกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าโปรตีนต่อวันเราก็ควรจะทานอยู่ประมาณนี้นะคะ 40-50 กรัมต่อวันเพื่อให้ได้พลังงาน 1,500 กิโลแคลอรี่ค่ะอันนี้เราก็ลองบวกดูนะคะเราก็จะใช้โปรตีนของมื้อเช้าค่ะบวกกับมื้อกลางวันแล้วก็บวกกับมื้อเย็นก็จะอยู่ในค่าที่เราคำนวณได้ตอนแรกค่ะรวมทั้งพลังงานนะคะบวกกันมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นค่ะก็จะใกล้เคียงกับพลังงานที่ควรได้รับต่อวันอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับการทำอาหารนะคะก็คือเรื่องของโปรตีนว่าเราจำกัดโปรตีนให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนอกจากนี้ค่ะในแหล่งของโปรตีนที่เราจะเลือกทานนะคะ 50-60% ของโปรตีนที่เราเลือกทานต่อวันค่ะควรจะเป็นโปรตีนที่มีกรดอะมิโน
ครบถ้วนนะคะเขาจะเรียกว่าเป็นโปรตีนคุณภาพนะคะซึ่งเราจะหมายถึงในหมวดของเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่ขาวค่ะเวลาเราจะเลือกทำเมนูนะคะเราจะมาเลือกแต่กลุ่มของอาหารที่มีโปรตีนแต่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ทั้งหมดไม่ได้นะคะอย่างสำหรับผู้ป่วยรายนี้ค่ะเมนูอาหารมื้อเช้านะคะก็คือกุ้งค่ะอันนี้เป็นโปรตีนคุณภาพ7 กรัมแล้วก็ข้าวผัดหมูค่ะมีโปรตีนคุณภาพก็คือหมูสับ7 กรัมไข่ไก่ 3.5 กรัมแล้วก็สำหรับมื้อเย็นที่เราเพิ่งจะทำเสร็จไปเมื่อกี้นะคะก็คือหมูสับค่ะ7 กรัมหลังจากนั้นเราจะเอากลุ่มของโปรตีนกลุ่มนี้นะคะบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนของโปรตีนที่เราทานต่อวันค่ะอันนี้ก็จะเห็นว่าใกล้เคียงกับ 60%อันนี้ก็จะถือว่าเป็นสัดส่วนของโปรตีนที่ควรจะได้รับต่อวันนะคะท่านใดที่จัดสัดส่วนของอาหารปรากฏว่าในกลุ่มของโปรตีนค่ะไปรับจากส่วนอื่นมากเกินไปนะคะเช่นรับจากข้าวสวยรับจากผักหรือว่าผลไม้มากเกินไปก็คือสัดส่วนของโปรตีนที่เป็นจากเนื้อสัตว์ค่ะไม่ถึง 50% อันนี้ก็ควรจะมีการปรับสัดส่วนของเนื้อสัตว์ให้ได้มากขึ้นเพื่อให้ได้รับโปรตีนคุณภาพก็คือมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราทำได้แบบนี้ต่อวันนะคะอันนี้ก็จะตรงตามพลังงานแล้วก็โปรตีนที่เราจำเป็นจะต้องได้รับต่อวันมากที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดค่ะท่านใดที่ถ้าเกิดดูมาถึงขั้นนี้นะคะจะรู้สึกตัวเลขเนี่ยมันเยอะมากนะคะกว่าที่หมอจะทำเมนูของผู้ป่วยได้นะคะก็เมนูแรกก็ทำนานเช่นกันนะคะหมอก็เลยคิดว่าในครั้งแรกค่ะเวลาเราเรียนรู้ข้อมูลมันจะเยอะมากนะคะแต่พอทำค่ะเมนูแรกที่หมอทำนะคะข้าวต้มกุ้งหมอก็รู้สึกตัวเลขเยอะมากนะคะพอเราทำข้าวต้มหมูค่ะมื้อกลางวันก็ทำง่ายขึ้นนะคะพอมาถึงแกงจืดวุ้นเส้นนี่ค่ะก็ทำง่ายขึ้นไปอีกนะคะก็พอหมายถึงว่าพอเราเริ่มรู้ข้อมูลพอเราเริ่มทำไปสักพักหนึ่งค่ะมันจะทำคล่องมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็อยากเป็นกำลังใจให้แบบเห็นตัวเลขเยอะๆเห็นข้อมูลเยอะๆเห็นความรู้ที่แบบอัดแน่นมากๆอย่าเพิ่งกระโดดหนีไปไหนก่อนนะคะเพราะว่าอาหารค่ะเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดนะคะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดจะแย่หมอก็คิดว่าบางทีก็จะแย่จากอาหารได้ดังนั้นถ้าเกิดจะชะลอและจะดีก็สามารถที่จะดีจากอาหารได้เช่นกันค่ะและนี่ก็เป็นเมนูอาหารที่หมอแสดงให้ดูนะคะว่าสำหรับผู้ป่วยไตระยะที่2ที่ความสูงเท่านี้นะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงมีลักษณะการทำอย่างไรบ้างค่ะสำหรับเมนูอาหารที่หมอจะเล่าให้ฟังในเคสต่อไปจะเป็นเมนูสำหรับผู้ป่วยไตระยะหลังนะคะซึ่งมีค่าการทำงานของไตเหลือเพียง 5% ค่ะเรามาดูกันว่าจะมีขั้นตอนการทำจะมีการเลือกอาหารอย่างไรบ้างซึ่งหมอก็จะเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปค่ะวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะแล้วก็ท่านใดต้องการแนะนำวิดีโอค่ะฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ